2ตัวล่าง3 7งวดหน้า1 ตุลาคม 2567ดูเลยสวัสดีครับหวยดังงูดีเด็กๆแม่นๆนะครับ วันนี้มาดูสูตรที่2ตัวล่างครับอันดับแรกมาดูสูตรที่คำนวณกันครับสูตรที่คำนวณนะครับมี2สูตรครับสูตรที่1หลักหมื่นครับบวกหน่วยล่าง4 ครั้งนะครับจากนั้นบวก8คงที่สูตรที่2หลักแสน3 ครั้งครับบวกหลักหมื่น2 ครั้งและ6คงที่เดี๋ยวเราไปดูวิธีคำนวณและตรวจสอบตัวเลขพร้อมกันเลยครับตัวเลขที่นำมาครับใช้รางวัลที่1ครับเริ่มจากงวดวันที่1 สิงหาคม407041ล่าง46เขียนคำนวณไว้กับทั้ง2สูตรสูตรที่1หลักหมื่นเลข0ครับบวกหน่วยล่างเลข6 4 ครั้งต่อด้วย8คงที่จากนั้นนะครับรวมตัวเลขได้6 บวก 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 8 ได้32ใช้หลักหน่วยของผลรวมครับเลข2จากสูตรที่1ต่อมาในสูตรที่2นะครับหลักแสนเลข4 3 ครั้งบวกเลข0ครับหลักหมื่น2 ครั้งและบวก6คงที่ผลรวมครับ4 บวก 4 บวก 4 บวก 6 ได้18หลักหน่วยของผลรวมได้8ครับเป็น28นะครับ2ตัวล่างครับงวดต่อมาเลขเดียวออก28ครับมาตรงกับเลขคำนวณครับงวดที่1ต่อมาครับนำมาตรวจสอบในงวดที่2งวดต่อมา095867ล้าน28นะครับจากวันที่16 สิงหาคมหลักหมื่นเลข9ครับหน่วยล่าง4 ครั้งเลข8และบวก8คงที่ผลรวมครับ9 บวก 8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  ได้49ตัวถ่ายจากเลขหลักหน่วยสูตรที่1 9นะครับสูตรที่2หลักแสน3 ครั้ง0ครับบวกหลักหมื่น2 ครั้งเลข9เราได้6คงที่ผลรวมครับ9 บวก 9 บวก 6 ได้24
เลขหลักหน่วย4ครับสูตรที่2ได้94ห้องต่อมานะครับ2ตัวล่างออก94ครับตรงกับเลขหมวดที่2ครับนำส่วนนี้ครับตรวจสอบในหมวดที่3รางวัลที่1นะครับ19960 ล้าง94งวดต่อมาครับ1กันยายนหลักหมื่นนะครับเลข9บวกหน่วยล่างเลข4ทั้งหมด4ครั้งบวก8ของที่ผลรวมครับ9บวก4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 บวก8ได้33ใช้ตัวท้ายหลักหน่วยเลข3ครับจากนั้นในชุดที่2หลักแสน3ครั้ง1ต่อด้วยหลักหมื่น2ครั้งอีกแล้วนะครับและ6คงที่ผลรวมครับ1บวก1บวก1บวก9บวก9บวก6เท่ากับ27ตัวท้ายจากผลรวม7ครับเป็น3 7เลขล่างหักมันต่อมาออก3 7ครับเข้าตรงกับเลขคำนวณวันที่3เราใช้สูตรนี้ครับมาคำนวณต่อวันที่1ครับวันที่16กันยายน608662ล้าง37กับสูตรที่1นะครับหมื่น0หน่วยล่างเลข7 4ครั้งและบวก8ของที่ผลรวมตัวเลข7บวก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 8ได้36จากตัวท้ายครับเลข6สูตรที่2นะครับหลักแสน3ครั้งเลข6หลักหมื่นเลข0 2ครั้งและ6ของที่ผลรวมครับ6บวก6บวก6บวก6ได้24ตัวท้ายหลักหน่วยเลข4เป็น64ครับประจำวันที่1 ตุลาคม 2567ครับเลขที่คำนวณได้ในวันนี้นะครับ2ตัวล่าง6 4 1 ตุลาคม 2567ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ